สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้องหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นกระถางนะครับเป็นกระถางพลาสติกครับตัวนี้เป็นกระถางเนื้อหนานะครับผมเป็นกระถางที่ใช้ปลูกต้นไม้ครับรูปทรงก็เป็นหกเหลี่ยมครับจะนำตัวนี้มาใช้งานเป็นลักษณะของชั้นแขวนกระถางแขวนกันครับเป็นลักษณะของชั้นนะครับผมวางเพื่อประหยัดพื้นที่ใช้สอยครับสะดวกในการจัดเก็บครับแขวนครับโอเคครับติดตามชมครับจากกระถางพลาสติกครับผม